หนูเป็นคนที่เชื่อใน destiny มากๆ whatever is meant for you will be for you it's not the end นะคะจริงๆคือมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเราแต่ว่าในอนาคตมันจะมีเวลาให้คุณแน่นอนเรา work hard ไว้ก่อนอย่ายอมแพ้หลายคนอาจจะรู้จักมาคีจากรายการ Netflix นะคะ Popstar Academy Cat's Eye เป็นรายการที่สร้างวง Cat's Eye ขึ้นมาค่ะแต่วันนี้ก็มาในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วก็อยากโชว์ทุกคนความเติบโตของหนูแล้วกันค่ะตอนอยู่ในรายการมันเป็นอะไรที่แข่งขันหนักมากๆค่ะหนูว่าความรู้สึกเสียดายผิดหวังอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นอารมณ์ที่ธรรมชาติจริงๆค่ะตอนอยู่ใน environment แบบนั้นที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยอยู่มาก่อนนะคะหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนูต้องเรียนรู้มาเหมือนกันวิธีการ control emotion หนูมองกลับมาแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบหนูเรียนรู้เยอะมากค่ะแล้วหนูขอบคุณที่หนูอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมากกว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูมาอยู่ในวันนี้ได้ค่ะเราก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองได้เพราะว่าวันนั้นเลยที่มันรู้สึกไม่คอมฟอร์ตไม่ฟิตอินเราพยายามที่จะฟิตในกรอบที่คนสร้างให้เราอะค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูรู้สึกเหมือนหนูเบรกออกมาได้แล้วเป็นตัวของตัวเองก็เพลง Don't Need You Anymore มันเป็นเพลงเกี่ยวกับการ move on ค่ะเราโตขึ้นเราผ่านอะไรมาเรา move on แล้วก็ตอนนี้เรารู้สึกนี่คือตัวฉันแหละมันเป็นเจอร์นี่มากๆสำหรับหนูที่จะมาหาว่าแบบตัวหนูเป็นศิลปินแบบจริงๆมันจะหน้าตายังไงด้วยคำที่ตอนนี้หนูเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหนูได้หาสิ่งพวกนี้ค่ะเยอะมากเราก็เหมือนตอนนี้รู้จักตัวเองดีที่สุดแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับรายการ 5 Me แล้วนี่คือ 5 สิ่งที่ประกอบเป็นมาคีคนที่อยากเติบโตเป็น best version ของตัวเองค่ะอยากดื่มอะไรสนุกๆมีอะไรให้เคี้ยวต้องนี่เลยใหม่ป๊อปปลูกกลิ่นส้มและป๊อปปลูกกลิ่นองุ่นเคี้ยวโฮดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บนี่แหละความอร่อยที่ถูกต้องดื่มสนุกหวานหอมสดชื่นเพราะมีมูสป๊อปกัดแล้วแตกฟินทุกคำแถมได้ประโยชน์เพราะมีวิตามินซีสูงถึง 1,000 มิลลิกรัมมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ CJ Mall และ Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศราคาขวดละ15 บาทเท่านั้นตื่นเต้นใช่ไหม ชิลเลยคุยเหมือนเราเป็นเพื่อนกันอันนี้คืออัดแล้วเนี่ยคุยแบบเพื่อนน้องบอกว่านี่เป็นรายการไทยรายการแรกใช่เป็นเกียรติมากที่ได้มาปกติก็คือเคยออกรายการแบบต่างประเทศใช่ค่ะตอนแรกแอบกังวลนิดนึงค่ะเพราะไทยอาจจะไม่แข็งแรงเท่าภาษาอังกฤษได้อยู่เพราะเราเป็นสาวไทยได้อยู่จริงๆเป็นคนกรุงเทพเลยไหมคะใช่ค่ะเติบโตที่นี่แหละค่ะแต่ว่าย้ายไปอเมริกาค่ะย้ายไปกี่ขวบหนูไปกลับมาตั้งแต่อายุ5 ขวบค่ะใช่แต่ว่าถ้าย้ายจริงๆประมาณ13-14ค่ะจริงๆคิดว่าหลายคนที่ดูก็อาจจะรู้จักน้องมาคีอยู่แล้วบ้างแต่บางคนที่เขายังอาจจะแบบยังไม่รู้อย่างเงี้ยวันนี้อยากแนะนำตัวให้คนรู้จักว่าอะไรบ้างค่ะหลายคนอาจจะรู้จักมาคีจากรายการ Netflix นะคะ Popstar Academy Cat's Eye เป็นรายการที่สร้างวง Cat's Eye ขึ้นมาค่ะแต่วันนี้ก็มาในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วก็อยากโชว์ทุกคนความเติบโตของหนูแล้วกันค่ะว่าแบบเรามาถึงวันนี้แล้วก็เราเติบโตไปเยอะมากอะไรเนี้ยค่ะก็อยากโชว์ growth จากโมเมนต์นั้นนะคะใช่ก็คือตอนนี้น้องมาเป็นในฐานะศิลปินเดี่ยวจากค่ายยับเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะตัวนี้ก็จะได้คุยกันตื่นเต้นนะดูรู้เลยว่าตื่นเต้นทีนี้อยากรู้ว่าชื่อเนี่ยมันแปลว่าอะไรหลายคนน่าจะสงสัยก็ชื่อหนูเป็นเหมือน cutting เพชรค่ะหน้าตาประมาณนี้ค่ะใช่แล้วก็พอดีครอบครัวหนูเป็นอยู่ใน business ทำเพชรนะคะทำเพชรค่ะใช่แล้วพอดีคุณพ่อเป็นคนที่ตั้งชื่อหนูมาค่ะเพราะว่าตอนเกิดคุณพ่อบอกว่าลูกตาเหมือนมาคีเพชรมาคีค่ะก็เลยเป็นใช่ค่ะชื่อมาคีค่ะทีนี้มันจะมีแบบประโยคไทยๆเนาะที่เขาพูดกันว่าเพชรเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรมาคีคิดว่าจริงไหมประโยคนี้ก็อยากคิดค่ะว่าตัวเองชายโดนเพชรค่ะหนูก็จะเป็นคนที่คิดในเหมือนแง่ positive ตลอดอะค่ะในทุกสถานการณ์เป็นคนคิดบวกอยู่แล้ว
มื่อกี้บอกว่าอยากจะเป็นคนที่โตขึ้นเป็น best version ของตัวเองทำไมคะ หนูว่ามันเป็นเจอร์นี่เหมือนกันนะคะแต่ละคนว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันเจอร์นี่นี้ก็อยากเป็น best version ของตัวเองค่ะเพราะว่าอยากให้คนเห็นแบบตัวตนของหนูแล้วก็อยากรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วก็อยากโชว์ให้ทุกคนดูค่ะใช่ คิดว่าตอนนี้ในวัย19อ่ะเป็น best version แบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้หนูรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมากๆค่ะแต่ว่าหนูว่ามันอีกยาวไกลอะค่ะเป็นเจอร์นี่ที่หนูว่าศิลปินทุกคนก็น่าจะคอยหาตลอดว่าแบบเฮ้ยเราชอบอะไรบ้างเราอาจจะไม่ชอบอะไรบ้างหรือมิวสิกเรามันเติบโตขึ้นได้ไงอะไรแบบเนี้ยค่ะเป็นเจอร์นี่ที่เราหาได้ตลอดอะค่ะก็รู้สึกเหมือนมันไปได้อีกใช่ค่ะก็ยังไม่100%ค่ะ แล้วคิดว่าแบบเส้นทางใหม่ๆ ก็อาจจะพาเราไปถึงตรงนั้นได้เนาะก็จะส่งกำลังใจให้ ทีนี้เราอ่ะเป็นสาวไทยหนึ่งเดียวในรายการเนาะ Dream Academy นั่นแหละไปถึง10 คนสุดท้ายจนหลายคนเขาเสียดายด้วยซ้ำตัวเราจริงๆแล้วเราเสียดายไหมคะ จริงๆมาคีรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะสำหรับแฟนๆคนซัพพอร์ตเยอะมากแล้วก็ยังจะรอมาคีอยู่อะค่ะในวันนี้แล้วหนูรู้สึกเหมือนลัคกี้มากๆที่ได้เจอตรงนี้กับความรู้สึกเสียดายมาคีว่าเป็นอารมณ์ที่ธรรมชาติมากๆตอนเราอยู่ในจุดที่มันแข่งขันหนักอะค่ะในโมเมนต์นั้นหนูก็ให้ตัวเองรู้สึกค่ะอันนี้แล้วก็ตอนเวลามันค่อยๆผ่านไปหนูก็ได้เรียนรู้ว่าวันนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของหนูแล้วในอนาคตมันจะมี opportunity อีกมากมายเหมือนวันนี้ค่ะที่หนูได้มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะก็ใช่ค่ะหนูเป็นคนที่เชื่อใน destiny มากๆแล้วหนูพูดบ่อยมากค่ะว่าแบบหนูเชื่อว่า whatever is meant for you will be for you ใช่ค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าแบบถึงแม้ว่าเส้นทางในวันนั้นจะไม่ได้ไปต่อแต่ว่ามันก็จะมีประตูบานอื่นๆ เปิดรอเราเสมออะไรประมาณนั้นใช่ไหม ใช่ค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบแฟนๆเขาอย่างที่มาคีบอกเลยว่าเขายังรอเราอยู่ด้วยซ้ำแล้วก็แบบเสียดายไปกับเราอะไรเงี้ย ใช่ค่ะคือเห็นทุกอย่างเลยค่ะในโซเชียลมีเดียที่แฟนๆเขียนอะไรแบบเนี้ยค่ะก็รู้สึกแบบอยากทำให้พวกเขาจริงๆค่ะอยากทำให้แบบมันดีที่สุดที่หนูทำได้แล้วก็ทุกวันที่ work hard ก็อยากให้แฟนๆนี่แหละค่ะแบบเราดูผลงานว่าในอนาคตมันจะมีอะไรอีกมากมายก็หนูทำให้พวกเขาค่ะใช่ คิดว่าพอเราได้ไปอยู่ในรายการอะประสบการณ์อะไรบ้างที่รู้สึกว่าหยิบเอามาใช้ต่อในตอนเนี้ยเป็นโซโล่ หนูได้เรียนรู้หลายอย่างมากๆไม่ใช่แค่สกิลในการร้องเต้น perform acting อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าได้เรียนรู้เรื่องตัวเองด้วยเรื่องการทำงานกับคนอื่นการเป็นทีมเมมเบอร์อะไรแบบเนี้ยค่ะมันช่วยหนูตอนนี้มากๆเพราะว่าหนูอยู่คนเดียวแล้วหนูต้องเหมือนประสานงานให้ดีค่ะแล้วก็ต้องพูดออกมากขึ้นพูดความคิดเห็นมากขึ้นแล้วก็หนูรู้สึกว่ารายการมันช่วยหนูมากๆค่ะกับสิ่งนี้ ช่วยให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ใช่ จะคิดแบบนั้นไหม ใช่ค่ะเพราะตอนหนูเข้ามารายการหนูอายุแค่15เอง เด็กมาก มา แบบยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันช่วยหนูเยอะมากๆค่ะแล้วก็หนูไม่ regret อะไรเลย คิดว่าเด็ก15ในวันนั้นกับตอนนี้19ก็ผ่านมาประมาณ4 ปี ใช่ค่ะ โตขึ้นในด้านไหนบ้างอะคะ เยอะมากเลยค่ะคือตอนนั้นถ้าไปเข้าไปดูกลับไปใน Netflix อะค่ะคือตัวเล็กมากหนูกลับไปดูแบบผมแดง ใช่ ยังแบบยังหาตัวเองอยู่อะค่ะยังไม่รู้ว่าจะฟิตอินยังไง environment ก็ใหม่เลยหนูก็เพิ่งย้ายไปประเทศใหม่เหมือนกันค่ะก็เลยแบบยิ่งแบบเราจะฟิตอินยังไงเนาะแบบเพื่อนๆอะไรแบบนี้ค่ะก็มีกังวลค่ะแต่ว่าเหมือนบางทีเราก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้สึกคอมฟอร์ตอะค่ะที่จะเติบโตได้หนูกลับไปดูแล้วบางทีหนูก็หัวเราะตัวเอง แต่ว่าหนูรู้สึกขอบคุณนะคะมากที่สุดก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณที่มีส่วนทำให้เราโต ใช่ค่ะ แล้วแบบอย่างสกิลต่างๆคิดว่าอะไรที่แบบได้มาเยอะมากๆเลย ก็เรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่อง perform อันนี้คือหนูรู้สึกลัคกี้มากๆที่รายการได้มีครูที่ระดับโลกจริงๆที่มาคีรู้สึกลัคกี้มากที่ได้เรียนจากเขาอะค่ะคือรู้สึกว่ามันเป็น once in a lifetime มากๆที่จะได้อยู่จุดนั้นนะคะก็หนูรู้สึกว่าหนูได้เรียน
อะไรเยอะมากมายจริงๆค่ะแล้วก็ยังติดต่อกับครูพวกนั้นอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าเหมือนมันก็เป็นครอบครัวอย่างหนึ่งอะไรอะค่ะแบบนี้ก็คิดถึงเหมือนกันค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะที่ทำให้เราแบบมาเป็นเราในวันนี้ ใช่ค่ะ แล้วอย่างการเป็นศิลปินเดี่ยวเส้นทางนี้มันมายังไงคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆค่ะแล้วก็อยาก challenge ตัวเอง แล้วหนู believe ว่าหนูทำได้ค่ะหนูเชื่อใจในตัวเองมันอาจจะแบบต้องเรียนรู้อะไรใหม่เยอะมากๆมันเหมือนเป็นโลกที่ต่างกันเลยครับกับทำงานกลุ่มเลยมาคีก็ต้องกลับมาแบบเรียนรู้อะไรใหม่หมดเลยตอนแรกมาคีแอบกังวลมากเพราะว่าหนูจะทำได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าหนูก็ต้องมั่นใจในตัวเองเพราะว่าเหมือนหนูรอเวลานี้มานานมากหนูซ้อมหนักมากแบบรอหลายปีมากๆถึงจุดนี้แล้วหนูรู้สึกว่ามันใช่แล้วมันถึงเวลาแล้วก็อยากให้ทุกคนรอดูจริงๆค่ะใช่ซึ่งเหตุผลที่เรารู้สึกแบบเบนเข็มจากเกิร์ลกรุ๊ปมาเป็นแบบว่าศิลปินเดี่ยวอะคืออะไรทำไมถึงอยากทำงานเดี่ยวและหนูอยากมีส่วนร่วมในงานเบื้องหลังค่ะแบบเรื่องงานครีเอทีฟจากชุดไปถึง MV ไปถึงท่าเต้นถึงอะไรภายในต่างๆนะคะคือเป็นคนที่อยากให้ความคิดเห็นนะคะแล้วก็อยากมีส่วนร่วมในนี้ก็เป็นอะไรที่สเปเชียลสำหรับโปรเจกต์อันนี้ของมาคีเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หนูได้อยู่เบื้องหลังขนาดนี้ค่ะใช่แปลว่าส่วนหนึ่งของการเป็นศิลปินเดี่ยวก็คือการที่เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ตัดสินใจมากขึ้นอย่างนี้ถูกไหมใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งแนวเพลงไหนที่แฟนๆจะได้รับชมรับฟังกันก็จะเป็นแนวแบบป๊อปเลยค่ะป๊อปแบบฟิลเพลงแรกจะเป็นแนวอิโมชัน a ลนิดนึงค่ะแต่ว่าก็เต้นหนักค่ะเต้นมาอยู่แล้วค่ะมาเต้นระเบิดเท่านั้นเนาะแล้วทำไมถึงแบบเลือกที่จะมาอยู่ที่ยับอะคะหนูชื่นชมในศิลปินทุกคนในค่ายยับมากๆค่ะคือแบบรู้สึกอินสปายจากทุกคนมากๆแล้วรู้สึกเหมือนอยากอยู่ในค่ายด้วยก็เลยไปออดิชั่นมาค่ะใช่ก็อยากขอบคุณพี่ๆค่ะที่รักหนูแต่คาแรคเตอร์เราก็ดูมีความจัดจ้านแบบเข้ากับสไตล์ค่ายเขาอยู่นะดีใจมีความสายฝออะไรอย่างเงี้ยโอเคก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องเพลงอะไรเนาะจริงๆรายการเราอ่ะเป็นรายการที่ชวนมาแชร์5สิ่งที่ประกอบเป็นมาคีอย่างแรกคืออะไรคะอย่างแรกเลยเป็นลิปไลเนอร์ค่ะดึงออกมาแล้ววันนี้พี่ก็ทาลิปไลเนอร์มาเหมือนกันจริงเหรอคะเพราะว่าน้องส่งมาว่าจะมีลิปไลเนอร์นะพี่เลยทามาด้วยคือทำไมใช้บ่อยมากๆค่ะคือแบบใช้ทุกวันที่หน้าสดไม่แต่งหน้าก็ยังเขียน คือแบบเป็นซิกเนเจอร์ของหนูมากๆอะคือแบบจะไม่ออกจากบ้านถ้าไม่มีคนนี้โหเลอะนิดนึง ใช้แบบจริงจังมากๆค่ะแล้วก็ชอบค่ะแบบปากฟูๆแบบ จริงๆเป็นคนชอบแต่งหน้ามาตั้งแต่นานอย่างคะเนี่ยหนูฝึกมาตลอดค่ะคือเป็นคนที่ชอบแนวอาร์ตอยู่แล้วค่ะแบบชอบวาดรูปชอบเขียนดีไซน์อะไรแบบนี้ค่ะก็ชอบแต่งหน้าเหมือนกันค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอาร์ตอย่างหนึ่งเหมือนกันชอบแบบครีเอทีฟอะไรแบบนี้ค่ะใช่แล้วการแบบว่าเน้นขอบปากให้เป็นแบบใช้ลิปไลเนอร์แทนแบบลิปธรรมดาคิดว่ามันพิเศษยังไงในมุมของเรามันทำให้หนูรู้สึกมั่นใจอะค่ะแบบมันรู้สึกแบบ bold มันทำให้หนูมีความมั่นใจเราก็แบบหนูชอบอะค่ะซึ่งเรา explore แบบสไตล์การแต่งหน้าแบบลักษณะเนี้ยมาจากไหนแบบความชอบเราอะไรเงี้ยน่าจะมาจาก inspiration จากดูศิลปินคนอื่นด้วยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็นเด็กอาร์ตอยู่แล้วก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วก็มีลงในโซเชียลบ้างค่ะแบบรูปที่หนูเคยแต่งหน้ามามีล่าสุดเคยแต่งแบบรูปเสือแบบตาเสืออะไรแบบนี้ค่ะก็ชอบอะไรงานครีเอทีฟค่ะวันนี้แต่งหน้าเองปะแต่งเองค่ะแต่งสวยมากอย่างกับช่างแต่งเลิศคืออย่างเมื่อกี้บอกว่าเราชอบดูแบบศิลปินแต่งหน้าอะไรเงี้ยมีแบบคนไหนที่แบบชอบดูไหมส่วนใหญ่หนูจะดูใน Pinterest เป็นคนที่ใช้ Pinterest เยอะมากคือใช้บ่อยมากๆค่ะแล้วก็บางทีก็นั่งแบบผ่านๆดูรูปแบบไปเรื่อยๆอะค่ะก็มีหลายลุคเลยค่ะชอบแบบลุคสมัยก่อนด้วยค่ะที่แบบเป็นแนว Y2K แบบที่มีคนแอบถ่ายเราแบบลุค อะไรแบบนี้ค่ะแต่ที่มันธรรมชาติ
ค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าก็คือเป็นฟิลแบบสมัยก่อนนิดนึงปะ ใช่ค่ะ หนูชอบความแอนาล็อกความ Y2K มาตลอดค่ะ การแต่งตัวการแต่งหน้าทำผมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะอินสปายจากยุคนั้นหมดเลยค่ะ พี่เห็นหลายคนแล้วรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่อะเขาจะชอบอะไรที่แบบย้อนกลับไปกับ ใช่ คิดว่าเหตุผล ค่ะ คืออะไรอะสำหรับหนูอะ หนูว่ามันเป็นฟิลมากกว่าค่ะ แบบถ่ายรูปที่เบลอๆไม่ค่อยชัด มีความแบบฟิลติดแอนาล็อกติดแฟลชอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันไม่รู้ค่ะ มันรู้สึกแบบมันโฮมี่รู้สึกว่าเทรนดี้ แปลว่าวันไหนถ้าไม่ทาลิปไลเนอร์นี่คือไม่ได้ ไม่ออกจากบ้านเลยปะ คือมีไว้อยู่ในกระเป๋าตลอดค่ะใช่ แล้วต้องเป็นสีอะไรนูดหรอ นูดน้ำตาลนะคะใช่อันนี้ก็จะเป็นแท่งที่มาคีใช้บ่อยสุดเลย ซึ่งมองว่าตัวเองเป็นสายฝอไหม ก็นิดนึง ก็ ค่ะ ก็นิด ก็อยากผิวได้ แปลว่าเวลาเราเสพงานหรือเสพแบบศิลปะก็จะชอบฝั่งตะวันตกหน่อยๆใช่ไหม ใช่ค่ะ อาจจะเพราะว่าเราอยู่อเมริกาด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะ ได้อินสปิเรชันจากพาวสตาร์หลายยุคที่มาจากฝั่งอเมริกาเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะที่หนูเทรนมาก็ฝึกมาในแนวนั้นเลยค่ะ ก็เก็บไว้แล้วก็เติบโตไว้ในเลนนี้เลยค่ะ ใช่ มีพ็อปสตาร์ที่รู้สึกชอบเป็นพิเศษไหม โอ้เยอะมากเลยค่ะ แต่ขอหนึ่งชื่อ Britney Spears ชอบมากๆ คือฟังตลอดค่ะ แล้วก็เต้นเพลงตลอดค่ะ คือแบบชอบมากๆ ฟังทุกอัลบั้มแล้วก็ดูเหมือนเวทีเพอร์ฟอร์มเขาตลอดค่ะ เหมือนแบบพยายามศึกษาดูแบบเขาเพอร์ฟอร์มยังไงเขาร้องยังไง คือชื่นชอบมานานมากค่ะ เป็นไอดอลของเราได้เลยคิดว่ามีส่วนไหนที่เราแบบซึมซับจากบริตนีย์มาแล้วแบบเก็บมาใช้กับตัวเองได้บ้าง หนูว่าการเต้นเพอร์ฟอร์มของเขาบนเวทีอะค่ะ มันมีคาริสมามากๆแล้วชอบที่เขาเหมือนอยู่ในโมเมนต์มีความเพรสเซนต์แล้วก็แบบอินเทอร์แอคกับแฟนๆแล้วก็แค่ชอบวายปะคะตอนอยู่บนเวทีแล้วคือรู้สึกอินสปายมากๆ ตอนดูวิดีโอเขาเมื่อก่อนนะคะใช่ พอพูดถึงการเต้นเมื่อกี้พูดถึงการเต้น ก็เลยจะโยงไป Dance Heels ของน้องสาว เอามาด้วยเหรอ เอามาด้วยคือพกมาด้วยแล้ว มาด้วย ว้าว ใช่ประมาณนี้แหละค่ะ จริงๆ อันนี้เป็นคู่ที่2ของหนูแล้วค่ะ เพราะว่าคู่แรกมันไปแล้วค่ะ พื้นแบบไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้คู่ที่2แล้วก็เป็นรองเท้าที่มาคีใส่บ่อยมากๆค่ะ แล้วก็มันมีเมมโมรีเยอะอะค่ะ ที่ใส่รองเท้าคู่นี้ ทั้งอยู่ในห้องซ้อมเต้นอยู่คนเดียว หรือซ้อมอยู่ในห้องนอน ก็บางทีก็ใส่คู่นี้ก็เลยรู้สึกว่ามันมีความหมายเยอะค่ะสำหรับหนูใช่ คู่นี้คือตั้งแต่ตอนอยู่รายการเลยไหมหรือว่าไม่ใช่ อันนี้คู่ที่2 ยุคใหม่แล้ว ใช่ ยุค ค่ะ เก่าคือนู้น อันนี้คือ era ใหม่ค่ะชีก็จะสูงขึ้น เต้นกับใช้คู่เนี้ยเต้นสถานการณ์อะไรบ้างเมื่อกี้บอกว่าเต้นในห้องนอนก็มี ใช่ค่ะหนูเต้นในห้องนอนเยอะ เป็น มา ค ก นชอบซ้อมในห้องนอนเหรอ ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กเลยค่ะ จริงๆ ใช่ คุณแม่ก็มีถ่ายวิดีโอหนูแบบร้องเต้นแบบอู้อะไรอยู่ในห้องนอนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เป็นคนที่ชอบอยู่แล้วค่ะ ชอบเต้นอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตอนใส่ส้นสูงหนูรู้สึกแบบแบบมั่นใจแบบเรามี power แบบรู้สึกว่ามันเฟมินีนแล้วก็มันทำให้แบบลายเราสวยขายาวอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าอย่างบางคนเขาจะเต้นด้วยผ้าใบเนาะแต่ว่าเราอะเต้นด้วยส้นสูงทำไมถึงแบบเริ่มต้นเลยถึงเต้นด้วยส้นสูงอะคะ คือหนูชอบไลน์การเต้นตอนใส่ส้นสูงค่ะหนูรู้สึกว่ามันเฟมินีนแล้วก็มันรู้สึกว่ามี power หนูว่าตอนใส่ผ้าใบอะค่ะคือมันเต้นแล้วก็มันสบายแล้วก็มันรู้สึกฟรีๆแต่หนูชอบ movement ตอนใส่ส้นสูงค่ะคือมันแค่เหมือนเป็น energy boost อย่างหนึ่งของหนูตอนใส่อะไรแบบเนี้ยค่ะจริตก็จะมาอะไรแบบนี้ จริตมันมาเนาะตัวแม่ ซึ่งจริงๆแล้วเราเริ่มใส่ส้นสูงเต้นตั้งแต่กี่ขวบอะคะ ตั้งแต่เริ่มรายการเลยค่ะ ก็น่าจะ15ค่ะหนูจำได้วันแรกเลยค่ะของรายการที่หนูเข้าไปคือครูให้ใส่รองเท้าส้นสูงค่ะแล้วก็หนูไม่เคยใส่ส้นสูงมาก่อนเลยแล้วครูบอกให้เดินหนูก็แบบ เดินโยกๆแบบ
เดินไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะก็เลยอยากทำให้มันได้ ก็ work hard มาจนวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มาคีมั่นใจมากๆใช่ ตอนอยู่ที่นู่นเรา work hard กับการใส่ส้นสูงยังไงบ้างอะแบบต้องฝึกเยอะข ซ้อ นาด ม ไห ห น นักมากๆค่ะคือซ้อมทุกวันแบบคือทั้งวันเลยค่ะ12ชั่วโมงมีคลาสเต้นมีร้องเพลง มีเต้น2แบบค่ะก็คือจะมีผ้าใบกับรองเท้าส้นสูง แล้วรู้สึกว่ารองเท้าส้นสูงมัน challenge เพราะว่าเหมือนเขย่งเท้าเต้น ใช่มันจะเป็นเหมือน feeling อีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าขาต้องแข็งแรงมากๆ แล้วคอต้องแข็งแรง เพราะว่าไม่งั้นเราจะเซ balance อะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็พูดได้เลยว่าเราโปรแล้วกับการใส่ส้นสูงเต้น มั่นใจแล้วค่ะ มั่นใจแล้วอะ แล้วก็ชอบแบบรักมาก แปลว่าในเพลงใหม่ก็จะมีการเต้นบนส้นสูงอะสิ ๆ ก็อาจจะมี อาจจะมี ค่ะ หรือเปล่า มีแน่นอนค่ะ มีแน่นอนเนาะโอเค ทีนี้พอพูดถึงรายการอะเนาะอยากรู้ว่าพอเราตั้งใจมากๆอะแล้วรับมือกับการที่เราไม่ถูกเลือกยังไงบ้าง อืมหนูว่าตอนอยู่ในรายการมันเป็นอะไรที่แข่งขันหนักมากๆค่ะ คือเป็นคอมเพติชันที่หนักมากๆหนูว่าความรู้สึกเสียดายผิดหวังอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นอารมณ์ที่ธรรมชาติจริงๆค่ะ ตอนอยู่ใน environment แบบนั้นที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยอยู่มาก่อนนะคะ หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนูต้องเรียนรู้มาเหมือนกัน วิธีการ control emotion หนูมองกลับมาแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบหนูเรียนรู้เยอะมากค่ะ แล้วหนูขอบคุณที่หนูอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมากกว่า เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูมาอยู่ในวันนี้ได้ค่ะ เราก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองได้ เพราะว่าวันนั้นเลยที่มันรู้สึกไม่คอมฟอร์ตมันรู้สึกแบบไม่ฟิตอินเราพยายามที่จะฟิตในกรอบที่คนสร้างให้เราอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูรู้สึกเหมือนหนู break ออกมาได้แล้วแล้วเป็นตัวของตัวเอง ใจด้วย ซึ่งอยากรู้ว่าสถานการณ์ที่รู้สึกไม่ฟิตอินนะคะมียกตัวอย่างได้ไหม หนูว่าด้วยความที่ย้ายไปประเทศใหม่ด้วย แล้วอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกใหม่ แล้วด้วยความที่อายุน้อยมากๆ มันก็เลยรู้สึกไม่ฟิตอินเท่าไหร่ หนูว่ามันเป็นการใช้เวลาเหมือนกันค่ะ ตอนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หนูรู้สึกว่าหนูต้องเหมือนนั่งคุยกับตัวเองบ่อยเหมือนกันค่ะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่หนูอยากได้มากๆ หนูก็ต้องหาวิธีที่จะปรับตัวให้เร็วแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดที่หนูทำได้ แปลว่าตอนนั้นเรื่องแบบ mental health เราแย่ไหม ก็มีบางวันค่ะ ที่รู้สึกไม่100%บ้างแต่มันก็ธรรมชาติค่ะเพราะว่าเรา100%ทุกวันไม่ได้หรอกแต่ว่าหนูพยายามตลอดค่ะแล้วก็ทางค่ายก็มีให้คุยกับจิตแพทย์ทุกเดือนค่ะก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้เรื่องตัวเองมากขึ้นเราก็ได้คุยเรื่องอารมณ์ผ่อนคลายค่ะก็หนูว่าตอนนี้หนูรู้จักตัวเองได้ดีค่ะรู้ว่าวันไหนมันไม่100%หรือวันนี้หนูต้องการอะไรแบบนี้ค่ะใช่ก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้นเราก็รู้จักอารมณ์ของตัวเองมากขึ้นใช่ ฟังมาดูเหมือนหนูมีวิธีการแบบเหมือนเข้าใจอารมณ์ตัวเอง ใช่ไหมดูเป็นคนอย่างนั้น ใช่ค่ะเหมือนแบบเริ่มมีวิธีค่ะเหมือน handle ได้ว่าแบบวันนี้หนูต้องการแบบชิลๆเลย ต้องอยู่คนเดียวนอนดูหนัง อะไรแบบนี้ค่ะหรือมันจะมีบางวันที่แบบไม่ใช่วันนี้หนูต้องออกไปเจอเพื่อนหนูต้องแบบอะไรแบบนี้ค่ะใช่หนูจะรู้จักตัวเองดีมากขึ้น คิดว่าการที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองอะค่ะมันดีต่อเด็กในรุ่นเรายังไงบ้าง หนูว่าการรู้จักตัวเองดีอะค่ะมันสร้างความมั่นใจเรามากๆแล้วเหมือนเราจะ handle ทุกอย่างได้ดี แล้วจะรู้สึกเหมือนคอมฟอร์ตกับตัวเองอะค่ะพูดง่ายๆว่าแบบเราจะรู้สึกคอมฟอร์ตกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า organize ค่ะจัดการอะไรได้ดีค่ะ ซึ่งแบบตอนเนี้ยเราบอกว่าเราค้นพบแล้วว่าตัวเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยความเป็นตัวเองจริงๆตอนเนี้ยคืออะไร ก็จากที่เหมือนเริ่ม process การเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยค่ะหนูต้องนั่งคุยกับตัวเองเยอะมากๆว่าแบบหนูอยากให้คนเห็นหนูภาพยังไง
แล้วหนูอยากทำเพลงแบบไหนแล้วหนูชื่นชอบ performance ใครบ้างที่แบบหนูโดน inspire จากอะค่ะหนูว่าความเป็นตัวเองมันเหมือนอยากให้คนอื่น connect กับหนูอะค่ะแล้วก็อยากสื่อความมั่นใจให้คนอื่นเห็นด้วยค่ะ ซึ่งคำตอบที่เราได้นั่งคุยกับตัวเองอะภาพที่อยากเห็นให้คนอื่นเห็นคืออะไร ความมั่นใจค่ะอยากให้คนเห็นเหมือนความเติบโตของหนูมากกว่าค่ะจากคนที่เคยรู้จักหนูจากรายการที่ตัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ยค่ะอยากให้เห็นค่ะว่าหนูเติบโตมาขนาดนี้หนูหาตัวเองมาประมาณนี้หรือแบบผลงานหนูถ้าหนูทำเดี่ยวมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยอยากจะให้เล่าถึง Don't Need You Anymore ไงเพลงแรกของเราค่ะเล่าแรงบันดาลใจหน่อย ก็เพลง Don't Need You Anymore เป็นผลงานเพลงแรกของมาคีเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆมีแอบกลัวนิดนึงแต่ว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มาคีรักมากๆค่ะแล้วก็หนูเวิร์คฮาร์ดมากๆโปรเจกต์นี้เป็นครั้งแรกที่มาคีได้อยู่เบื้องหลังเหมือนที่คุยแรกๆค่ะว่าครั้งแรกอะค่ะที่ได้ทำแบบนี้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับการ move on ค่ะการเหมือนแบบเราโตขึ้นเราผ่านอะไรมาเรา move on แล้วก็ตอนนี้เรารู้สึกนี่คือตัวฉันแหละDon't need you anymore ค่ะ ซึ่งฟังดูก็เหมือนจะเป็น journey ที่เราทำกับตัวเองจริงๆด้วย ใช่ ใช่ไหม ค่ะ มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา move on จนมาถึงทุกวันนี้ได้อะ หนูเติบโตมาเยอะมากแล้วหนู move on มาหลายอย่างมากๆไม่ใช่แค่ในแง่ศิลปินโปรเจกต์ที่มันไม่เวิร์กหรือแบบการหาตัวเองหรือการเป็นผู้หญิงแบบความรักเพื่อนๆแบบเดลี่อะไรแบบนี้ค่ะคือมันมีหลายอย่างมากๆที่มาคีต้องเรียนรู้ที่จะ move on จากเรารู้สึกเหมือนเพลง Don't Need You Anymore เนี่ยค่ะเหมือนเป็นเพลงที่เปิด chapter แรกของหนูเลยได้ดี จริงๆเนื้อเพลงก็จะมีแบบท่อนที่แบบพูดถึงว่าแบบเราเศร้าจนเหมือนร้องไห้หรืออะไรอย่างนี้เลยจะแปลว่าจริงๆแล้วเวลาเราเจ็บปวดเราก็สื่อสารอารมณ์ออกมาผ่านการร้องไห้เป็นปกติถูกไหมมองแบบ ใช่ค่ะคือให้ตัวเองร้องค่ะ เป็นคนที่ร้องไห้บ่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าบางทีมันก็ต้องออกมาบ้างบางทีหนูเป็นคนที่เก็บอารมณ์กับตัวเหมือนกันค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดอารมณ์เท่าไหร่ค่ะแบบเรื่องอิโมชันอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าตอนมันเก็บไปเยอะๆค่ะมันก็จะมีวันที่แบบมันออกมาหมดเลยแล้วคือรู้สึกเหมือนต้อง slow down ต้องเริ่ม patient กับตัวเองมากขึ้นประมาณนั้นนะคะคือแค่ต้องรู้สึก patient กับตัวเองมากขึ้นอย่างแบบจากวันนั้นที่อยู่ในรายการจนถึงวันเนี้ยคิดว่าการไม่สูญเสียตัวตนแล้วก็ความเป็นตัวเองไปอะค่ะแม้ว่าเราจะเคยผิดหวังก็ตามเนี่ยมันดียังไงบ้างคะสำหรับหนูมันเป็นเจอร์นี่มากๆอะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนหนูจะพยายามฟิตอินในกรอบของคนอื่นรูปภาพที่เขาสร้างมาให้เราแล้วก็พยายามกระโดดเข้าไปให้ได้พยายามฟิตอินที่สุดที่หนูทำได้มันทำให้หนูเหมือนงงแล้วไม่ค่อยรู้จักตัวเองดีค่ะเมื่อก่อนรู้สึกว่ามันเป็นเจอร์นี่มากๆสำหรับหนูที่จะมาหาว่าแบบตัวหนูเป็นศิลปินแบบจริงๆมันจะหน้าตายังไงแล้วด้วยคำที่ตอนนี้หนูเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหนูได้หาสิ่งพวกนี้ค่ะเยอะมากเราก็เหมือนตอนนี้รู้จักตัวเองดีที่สุดแล้วรู้สึกมั่นใจมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยซึ่งไอเพลงเนี้ยค่ะนอกจากเนื้อเพลงแล้วเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรได้อีกบ้างส่วนร่วมก็จะมีทั้งชุดทั้ง MV ทั้งครีเอทีฟต่างๆทั้งท่าเต้นก็มีคิดเองค่ะแล้วก็ใช่เวิร์กเยอะมากค่ะอยู่ในทุกอย่างค่ะจริงๆก็อยากให้คนเห็นว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มาจากหนูจริงๆแล้วก็อยากให้คนเห็นตัวตนของหนูอะค่ะเพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสที่คนจะได้เห็นเพราะว่าเหมือนอยู่ในกลุ่มหรือทีมเมมเบอร์มาตลอดก็อยากโชว์ว่าแบบเฮ้ยหนูก็ทำคนเดียวได้เหมือนกันอะไรแบบนี้เราก็เจ๋งใช้ได้นะซึ่งแบบพี่ดูสตอรี่บอร์ดแล้วมันจะเป็นฟิลเหมือน Fallen Angel ทำไมถึงชอบแนวนี้หนูว่ามันเพลย์กับมุมมองที่หนูเคยเห็นตัวเองกับตอนนี้ค่ะว่าเมื่อก่อนหนูรู้สึก naive มากๆเป็นคนเงียบอายนิดนึงไม่ค่อยกล้าพูดอะค่ะก็อยากโชว์ว่าตอนนี้แบบเรามาและ
แบบเรา ฉันมาละ ฉันมาแล้ว แล้ว มันรู้สึก mature grown มากขึ้นค่ะ ก็อยากเห็นว่าเหมือนเป็นรูปภาพ fallen angel เหมือนตอนแรก เราก็โชว์ความเติบโต ใช่ค่ะ ฉันบินได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างนี้แล้วจริงๆเรามีความกังวลกับเส้นทางใหม่ไหมคะหรือว่ามองภาพตัวเองในแบบเส้นทางนี้ยังไงก็มีแอบกังวลบ้างค่ะ ก็มีแอบกังวล กลัวนิดนึง ตื่นเต้นบ้างค่ะ แต่ว่าถือว่าเป็นก้าวหน้าก้าวแรกของหนู แล้วก็มันก็จะดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นตลอด หนูว่าหนูแค่ต้องกล้าที่จะสเต็ปแรกของหนู แล้วก็มันก็จะค่อยๆไปเอง ก็อยากให้คนเห็น energy ใหม่ๆ energy ที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ก็อยากโชว์ตรงนั้นค่ะ ลองให้ฟังได้ไหมท่อนหนึ่ง หุ้ย ได้ไหมคะ มันจะมีท่อน pre-chorus ที่ Babe you gotta watch your mouth Karma never makes a sound But you back and you be out แล้วก็บิน ฝ่อเนาะชี้ฝ่ออ่ะ โอเค เลิศอย่างที่3ล่ะค่ะไป Diary Memory Book ของหนูค่ะ จริงๆมาคีมีหลายเล่มมากๆค่ะแต่ว่า แล้วหนามาก หนามากค่ะ มากจริง จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกค่ะ แต่ว่าวันนี้เอามา2 เล่มนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหนาที่สุด มันมี โอ้ยแล้วแปะรูปด้วย 8 รูปด้วยค่ะ มีทั้งรูป inspiration จดหมายจากเพื่อนๆ ครอบครัว หรือแบบคอลลาจจากแมกกาซีน อุ๊ยมีถ่ายรูปกับคุณแม่ด้วยคิว แล้วก็มีเขียนไดอารี่ด้วย ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนหนังสือ memory book ของหนู ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไดอารี่สมัยอยู่รายการ ใช่ เป็นไดอารี่ที่มาคีเก็บไว้ ที่มีจดโน้ตจากหนูเรียนอะไรบ้างวันนี้หนูต้องซ้อมอะไรบ้าง หรือแบบ formation ต่างๆ ว่ากลุ่มหนูอยู่ตรงนี้นะ หนูต้องจำไว้ต้องออกตรงนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ คือจดไว้หมดเลย เพราะว่าเป็นคนแอบขี้ลืมนิดนึง แล้วก็ต้องจดไว้เพื่อจำอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ ก็เป็น2 เล่มที่มี memory เยอะมากค่ะ ใช่ คิดว่าการที่ได้จดดียังไงบ้างคะสำหรับตัวเอง เป็นคนที่ชอบเขียนอะไรแบบนี้หมดแล้วค่ะด้วยความที่เป็นคนอาร์ตอะค่ะคือชอบเขียนแล้วก็กลับมาอ่านว่าแบบวันนั้นเราเป็นยังไงบ้างคิดยังไงบ้าง คือตอนนี้หนูกลับมาอ่านเล่มนี้แล้วคือแบบว้าวแบบคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเมมโมรีที่ดีสำหรับหนูอะค่ะคือบางทีก็กลับมานั่งอ่านว่าแบบอุ้ยแบบวันนี้หนูแฮปปี้วันนี้หนูแบบอุ้ยโดนครูด่าวันนี้ อะไรคือเก็บไว้หมดเลยค่ะ เรื่องอารมณ์เรื่องโน้ตต่างๆวันนี้เราอัดเพลงวันนี้เรามีซ้อมเวลานี้อะไรแบบนี้ค่ะคือหมดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนูกลับมาอ่านบ่อยแค่อยากแบบ remind ตัวเองอะค่ะว่าเราเริ่มต้นจากตรงนี้ มีอะไรที่รู้สึกว่ามาอ่านแล้วอุ้ยเราเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะบ้างยกตัวอย่างเลยเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนจดหมายที่หนูเขียนหาตัวเองอะค่ะในอนาคตใช่ ตอนอายุเท่าไหร่คะตอนนั้น 17ค่ะตอนแบบรายการจบแล้วคือนั่งเขียนว่าแบบทั้งประสบการณ์ที่หนูผ่านมาหนูได้เรียนอะไรบ้างแล้วหนูอยากเห็นอนาคตหนูเป็นรูปร่างยังไงบ้างก็มีเขียนว่าแบบการเป็นศิลปินน่ะเราต้องเหมือนพยายามโชว์ emotion connection ให้คนให้ดีแล้วรู้สึกว่าหนูได้เรียนรู้จากรายการว่าแบบหนูต้องพูดออกมากขึ้นหนูต้องคุยมากขึ้นแล้วก็ต้องกล้าที่จะพูดมากขึ้นนะคะก็เขียนไว้เป็นเลตเตอร์หนูอาจจะหายังคือมันเยอะมากอะค่ะ อาจจะหาไม่เจออ๋อนี่ค่ะ แล้วพอมาอ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้างอุ้ยเราแบบเป็นไปตามที่เราเขียนหรือยัง รู้สึกว่ามันเกือบอะค่ะมันยังรู้สึกเหมือนมันอาจจะไกลอยู่แต่ว่ามันไปได้ก็เหมือนเป็น motivation อย่างหนึ่งสำหรับหนูอะค่ะที่จะกลับมาอ่านเล่มอะไรแบบนี้ค่ะ แปลว่าเราอยากเป็นศิลปินที่สื่อสารกับคนเยอะๆถ้าตามพี่ ใช่ค่ะอยากเป็นศิลปินที่ real แบบกล้าพูดอารมณ์กล้าพูดว่าแบบ
we're all human มันก็ต้องมีบางวันที่เราอาจจะไม่รู้สึก100%ก็อยากโชว์ความรีลให้ทุกคนรู้ว่าแบบมันไม่ได้แฮปปี้แบบเรนโบว์ผีเสื้อยูนิคอร์นตลอดนะคะใช่ มันไม่ได้เหมือนภาพที่แบบมีแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะ แล้วก็หนูว่าเพลง Don't Need You Anymore ก็เก็บความนี้ได้ดีค่ะ แปลว่าเราอยากจะสื่อสารถึงแบบด้านส่วนตัวของตัวเองให้กับแฟนๆได้รู้จัก ใช่ค่ะ ใช่ไหม คิดว่าตรงเนี้ยสำคัญยังไงกับการเป็นศิลปินนะคะ หนูว่ามันช่วยคอนเน c t ชันค่ะ กับแฟนๆ อยากให้คนรู้จักเราจากข้างในแบบตัวตนจริงๆนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หนูเก็บคิดไว้มาตลอด เพราะว่ารู้สึกเหมือนเมื่อก่อนคนยังไม่ค่อยเห็นไซด์นี้ของหนูอะค่ะ ก็อยากให้คนมารู้จักหนูดีขึ้น แล้วก็รู้จักในแง่ศิลปินเดี่ยวที่แบบเราเวิร์กมาแล้วตรงนี้ก็อยากให้คนเห็นว่าแบบเรามั่นใจขึ้น แล้วจากเด็กน้อยอายุ15 จากเด็กน้อยผมแดง เด็ก คนนั้น น้อยผมแดงคนนั้นมาถึงวันนี้มันไปถึงไหนแล้ว เก่งผมมือให้ตัวเองสิ อย่างที่ 4 ค่ะสาวน้อย ก็คือ iPhone 5 ของหนู อู้พี่ก็มีนะ จริงเหรอ พี่ คะ ใช้ iPhone เครื่องแรกคือ iPhone 5s อุ้ย หรือว่าอันนี้คือโทรศัพท์เครื่องแรกของหนู อ้าวเหมือนกันนะมัน ใช่ค่ะ เล็กมาก จริง คือเล็ แต่ ก มันถ่ายรูปสวยนะ มาก พี่ชอบอ่ะ ใช่คือใช้อย่างเดียวเพราะว่าแค่ถ่ายรูปอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว แล้วบางคนจะเหมือนพกดิจิแคมแคมราต่างๆ แต่ว่าหนูก็จะพกเครื่องนี้เลย แบบถ่ายทุกอย่างค่ะถ่ายตัวเองถ่ายเพื่อนๆเมมโมรีต่างๆ ก็จะเครื่องนี้หมดเลย เพราะว่าชอบฟีลอะค่ะ ชอบวายที่มันถ่ายออกมาเก่าๆแอนาล็อกแบบแฟลชอะไรแบบเนี้ยค่ะ ชอบก็จะเป็นเครื่องนี้ตลอด อยู่กับ นะคะ หนูตั้งแต่ตอนกี่ขวบคะเนี่ย โหหนูไม่รู้เลยอะค่ะ แต่ว่าเพิ่งได้กลับมาใช้ค่ะ อ๋อคือมันอาจจะเคยใช้แล้วก็หยุดใช้ ใช่ค่ะ ตามการพัฒนาของโทรศัพท์ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ค่อยกลับมาใช้ ใช่พี่ก็กลับมาชาร์จอะ แต่ว่าแบตคือ แต่แบบมันจะหมดไวหน่อยเพราะว่ามันเก่าแล้วอย่างงี้ใช่ปะ แล้วพอแบบเราแบบเปรียบเทียบการถ่ายอันเนี้ยกับเครื่องแบบรุ่นใหม่ๆหน่อยเห็นความต่างของมันยังไงบ้างเพราะใหม่ก็ชัดเนาะแต่แบบมันก็จะได้คนละวายกัน เป็นคนละวายกันจริงๆค่ะเหมือนมันจะได้เหมือนฟิลเก่าๆแบบไม่ค่อยชัดมากๆค่ะเหมือนมันยังมี texture อะไรบางอย่างที่ทำให้มันแบบด้วยความที่เป็นคนที่ชอบยุค Y2K อยู่แล้วอะค่ะเลยมันรู้สึกว่าแบบถ่ายแล้วมันใช่ แบบถ่ายทุกทีก็เหมือนชอบกล้องนี้ที่สุดแหละ แล้วก็พกง่ายด้วยเนอนเล็ก เล็ก กระทัดรัดแต่ว่า เคยมีโมเมนต์แบบใช้ดิจิตอลไหมดิจิตอลแคม ใช้เหมือนกัน ใช้เหมือนกัน หนูใช้เครื่อง Canon นะคะ อ่า ที่เป็นเล็กๆ จริงๆ เป็นของคุณแม่เหมือนกันค่ะ ที่เก็บไว้ คิดว่าการได้ใช้อะไรที่มันแบบเก่าๆมันทำให้เรารีมายถึงแบบสมัยตอนที่เราใช้เครื่องนี้จริงๆไหม ประมาณนะคะ ใช่ค่ะ คือชอบฟิลเหมือน throwback อะค่ะ ชอบฟิลที่กลับไปแล้วก็ throwback ใช้ของอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือชอบมาก แปลว่ามาคีมองว่าอะไรที่เป็นของยุคก่อนอะมีเสน่ห์ถูกไหม ชอบค่ะ ชอบการแต่งตัว ชอบสไตล์การทำผมแต่งหน้าหรือแบบถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือชอบอะค่ะ คือฟิล Pinterest หนูก็จะเป็นแต่แบบยุคสมัยนั้นหมดเลยค่ะ แล้วก็แบบอินสปายรูปจากพวกนั้นใช่ค่ะ นี่เขาถึงบอกไงว่าเดี๋ยวนี้เด็ก Gen Z เขาจะชอบแบบถ่ายอะไรเก่าๆอย่างงี้ใช่ไหมใช่ปะอันนี้คือ Gen Z เนาะ เจนซีค่ะ ใช่ ที่นี้เด็กพี่อ่ะ1997 ก็คือเป็น Gen Z แบบว่าอันแรกของ Gen Z 2006 ค่ะ 1,600 ใช่ แต่แล้ว ห่างกัน 10 ปีได้อ่ะ ทีนี้พอคุยกันมาสักพักแล้วตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันหรือยังคะถึงเราจะห่างกัน10 ปีแต่เราเป็นเพื่อนกันได้นะทีนี้ช่วงของเราอะช่วงว่า friend with me อยากให้เพื่อนคนเนี้ยชวนเพื่อนคนนี้ทำอะไรดีคะถ้าสมมติเราเป็นเพื่อนกันจะเมาอะไรกันดี ก็เราได้คุยกันเรื่องแบบ Y2K แบบย้อนยุคอะไรแบบนี้ก็อยากพาไปตึกแดงค่ะ อยากไปช้อปปิ้งไปทริฟติ้งไปแบบดูของอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือชอบมากเราเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้มากๆ แล้วก็ชอบแฟชั่นอยู่แล้วค่ะ ปกติแปลว่าเดินตึกแดงบ่อย ก็บ่อยอยู่ค่ะ คือเป็นคนที่ชอบอะไรวินเทจทริฟติ้งอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ชอบแบบไปนั่งหาของอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่ไอ้กำไรนี้หนูก็ติฟค่ะ อ้าวอุ๊ยแล้วสวยเชียวอันนี้
คิดว่าเสน่ห์ของของเก่าที่เราไปคุยเนาะแล้วแบบเจอแบบเหมือนเป็นแบบสมบัติขุมสมบัติ ใช่ใช่ เออมันให้ความรู้สึกฟินเนาะจริง ใช่ค่ะ ใช่เลย คือแบบชอบ พี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ซึ่งจริงๆเรามีทริคในการเลือกไหมสำหรับมาคี โห หรือว่า มัน แค่แบบเจอก็คือใช่ก็คือใช่ ใช่ค่ะ มันคือเป็นแบบวันนี้เราลัคกี้เราต้องไปหาของ วันนี้แบบรู้สึกลัคกี้มันต้องมีของดีแน่เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะหาไปเรื่อยๆค่ะ หรือแบบมีอะไรที่แบบอุ๊ยก็จะไปดู แต่แบบสมัยนี้บางคนเขาก็จะบ่นเนาะว่าของมือสองอะแบบราคามันก็ไม่ได้ถูกเหมือนกัน อย่างเรามองยังไงอะกับตรงเนี้ย หนูว่ามันจะมีของแบบ curated มากๆ แบบ vintage มากๆ ที่แบบหายากอะค่ะ แล้วก็มันจะมี vintage ที่ daily มากกว่าที่ใช้ได้แบบทุกวันหรือไปหาของค่ะ มันก็แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหน แล้วก็ชอบผสมค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบผสมเลยก็พยายามหาตลอดค่ะ แบบของ thrift มือสองอะไรแบบนี้ที่สวยๆ ก็ชอบหมดค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเลือกของให้พี่หนึ่งอย่างคิดว่าจะซื้ออะไรให้ อย่างหนูเนี่ยพี่คิดได้เลยว่าพี่อยากซื้อแว่นวินเทจให้แบบใหญ่ๆใช่ว่ามันดูแบบดูน่าจะเป็นสไตล์ที่แบบ ชอบมากค่ะอาจจะเป็น accessory ได้ใส่มาเลย accessory แบบหนูชอบผสมแบบเงินกับทองอะค่ะ เพราะบางคนเขาจะคุมโทนเนาะแบบเงินก็เงินล้วน แต่แบบหนูก็คือผสมได้ ชอบผสมค่ะ ก็แบบเก๋ๆซึ่งนอกจากตึกแดงแล้วมีที่อื่นอีกไหมที่ไป สมัยหนูอยู่อเมริกาจะชอบไปเหมือน Thrift Second Street หรือมันจะมีแบบเซ็นเตอร์บริจาคต่างๆนะคะที่จะชอบไปเดินกับเพื่อนๆอยู่แล้วแล้วก็มาร์เก็ตแบบข้างนอกที่ขายก็เยอะค่ะ ใช่พยายามไปทั่วนะคะ ซึ่งจริงๆของที่อเมริกาของไทยแบบต่างกันไหม ต่างกัน เหมือนเล นะ ย คะ ปะ ใช่คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าคือมันต้องไปนั่งหาจริงๆอะค่ะว่าแบบเราชอบอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าวันไหนเราหาไม่เจอเราก็จะเซ็งนะถ้าไปแล้วเสียเที่ยวอะ มันก็มีบางวันที่หนูไปแล้วก็หาอะไรไม่เจอเลย แต่ข้อดีก็คือเราไม่เสียตังค์นั่นเอง ก็แค่นั้นแหละเนาะ ค่อยมาซื้อรอบอื่น โอเค วนมาอย่างสุดท้ายแล้วค่ะไฟมี สุด คืออะไร ท้ายก็จะเป็นหูฟังของหนูเองค่ะ มันก็จะอยู่ในกระเป๋าหนูแบบนี้เลยค่ะ ว่าแล้วว่าเด็กเจนใหม่จะต้องใช้หูฟังแบบสายซึ่งพี่ มันจะอยู่ในกระเป๋าหนูแบบนี้เลยค่ะ คือแบบวางอย่างนี้แบบเนี้ย อุ้ยเราคือน้องติดเพชรด้วยน่ารัก ใช่ เชียว เป็นหูฟังที่หนูคัสตอมไมซ์เองค่ะ แบบนั่งติดเพชร คิ้ว ข้างๆตอนใส่มันก็จะวิ่ง ทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นอย่าง แล้วพันจะเละทำไมสิ่งนี้ถึงเป็น1 ใน 5 สิ่งคะ เป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากๆค่ะ คือฟังตลอด อยู่ในห้องก็ฟังค่ะ บางทีก็เปิดสปีกเกอร์ดังเลย แล้วก็คุณแม่ก็จะแบบมาคิวมันดังเกินนะ แต่ว่า จริงไหมคะคุณแม่ เหมือนฟังแล้วมันอยู่ในโลกของตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่ใช่รุ่นที่ noise cancelling แต่บางทีมาคีก็จะชอบใช้ที่เป็นใหญ่ๆ ที่ปิดแบบ noise แบบไม่ได้ยินอะไรเลย ก็ชอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารู้สึกชอบฟีล Y2K ข้อดีคืออะไรรู้ป้าไม่ต้องชาร์จ เราก็ไม่หา ใช่ มันหายมันหายยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าอีพวกนั้นนะมันชอบหลุดแล้วก็คือแบบหนูเป็นคนที่แบบทำของหายแบบ หายบ่อย เลยก็ มีอันนี้ ต้องกลับ แล้ว มา ยิ่ง ใช้อันนี้ พันๆแล้วยิ่งไม่หาย ชอบคำหนึ่งที่บอกว่าใส่แล้วเหมือนอยู่ในโลกของตัวเอง ความรู้สึกนั้นมันคือยังไงบ้าง หนูรู้สึกว่าตอนเหมือนอยู่กับตัวเอง ฟังเพลงมันแบบแล้วแต่อารมณ์ของเราอะค่ะ ก็จะรู้สึกมันอยู่ในโลกของตัวเองเราฟังเพลงเราเต้นไปด้วยเราร้องไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ ชอบค่ะแล้วก็แล้วแต่อารมณ์บางทีก็จะเพลงช้าๆมีเพลงแบบเต้นๆแบบหรือจะเป็นเพลงแบบปุ้มปุ้มปุ้ม ก็อาจจะมีใช่ค่ะก็เหมือนมันเป็นวิธีผ่อนคลายของหนูอีก เพ แบบ ราะว่าเหมือนจริงๆเรายิ่งโตก็รู้สึกว่าวุ่นวายมากขึ้นไหม รู้สึกไหม รู้สึก วุ่นวายในแง่ไหนบ้างในมุมของเรา หนูรู้สึกว่าตอนนี้ที่เหมือนทำงานเดี่ยวแล้วอะค่ะ หนูก็ต้องหาวิธีทำงานกับคนอื่นให้ดีขึ้น แล้วด้วยความที่เมื่อก่อนหนูจะมีเหมือนเพื่อนๆหรือเมมเบอร์ที่หนูสามารถคุยด้วยตอนนี้มันไม่มีแล้ว แล้วหนูอยู่แค่คนเดียวแล้ว แต่ว่าก็เหมือนต้องคุยมากขึ้นค่ะ คือแบบ
ต้องประสานงานกับพี่ๆแล้วก็ทีมให้มากขึ้น แล้วก็เหมือนเชื่อใจในตัวเองค่ะว่าแบบเราทำได้แล้วก็จริงๆปัญหาที่เราคิดว่ามันใหญ่มากตอนนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเล็กมากๆแล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วค่ะเราก็ทำแบบสถานการณ์อะไรเล็กๆเป็นสิ่งใหญ่ๆหมดเลยค่ะก็เหมือนเป็นอะไรที่หนูต้องเรียนรู้มาเหมือนกันตอนเริ่มเจอนี่การเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะว่าแบบเราจะมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นนะเป็นคนที่ค่อนข้างกดดันตัวเองเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากทำให้งานมันออกมาดีด้วยความที่หนูรอเวลานี้มานานมากๆแล้วก็อยากทำให้มันแบบดีที่สุดที่ทำได้ก็อาจจะมีบางวันที่รู้สึกกดดันตัวเองมากกว่าวันอื่นก็เหมือนเป็นเจอร์นี่เรียนรู้ตัวเองของมาคีเหมือนกันค่ะว่าแบบต้องพยายามcalm down patient กับตัวเองให้เยอะๆแล้วก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าไม่ใช่ว่าหนูจะนอนไปแล้วก็ตื่นมาแล้วก็แบบปุ้งเลยใช่ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะหน่อยค่ะแต่การที่เรายังแบ่งเวลาเพื่อแบบคุยกับตัวเองอ่ะก็มีข้อดีรู้สึกว่ามีข้อดีเยอะค่ะเพราะว่าเหมือนหนูบอกบางทีหนูก็นั่งฟังเพลงเองอยู่ในโลกของตัวเองบ้างแบบพยายามอยู่กับตัวเองให้เยอะๆค่ะแล้วก็เรียนรู้ตัวเองให้เยอะแล้วก็หนูว่างานศิลปินเดี่ยวที่หนูทำอยู่ตอนนี้นะคะมันก็จะออกมาดีขึ้นด้วยเพราะว่าถ้าเรายิ่งรู้จักตัวเองดีคนก็จะ connect มากขึ้นพอเราอายุแบบ19อย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วคือแข่งตั้งแต่15ด้วยซ้ำคิดว่าการที่เราหาตัวเองว่าเราอยากเป็นอะไรเร็วอะค่ะของเด็กยุคใหม่เนี่ยดียังไงบ้างจริงๆหนูเริ่มออดิชั่นตั้งแต่อายุ12ค่ะซึ่งก็เด็กไปอีกคือตั้งแต่12คือออดิชั่นไปหมดเลยค่ะคือบอกคุณแม่ว่าแบบหนูอยากลองออดิชั่นนะคะคือแบบคุณแม่ก็จะขับรถไปออดิชั่นหนูก็จะไปหมดเลยค่ะ3 ปีกว่าจะได้แบบเข้ารายการตอนอายุ15ตอนอายุ15ก็ยังไม่แน่ใจค่ะจริงๆว่าแบบนี่คือสิ่งที่หนูอยากทำจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเส้นทางที่ง่ายเลยจริงๆมันยากมากๆด้วยซ้ำเพราะว่าการเป็นศิลปินเราต้องเดียวกับ opinion จากคนอื่นมาเยอะมากแล้วก็ยิ่งความกดดันของตัวเองด้วยเหมือนหนูก็ต้องมานั่งคุยกับตัวเองว่านี่คือสิ่งที่มาคีอยากได้จริงๆหรอสิ่งที่มาคีอยากทำจริงๆใช่ไหมแต่ว่าตอนอยู่ในรายการแล้วมาคีก็ได้เรียนรู้ว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่มาคีรักมากๆแล้วคือเห็นภาพแบบชีวิตนี้ให้ตัวเองอะค่ะเราก็อยากทำมากๆอยากทำให้มันสิ้นสุดเราก็อยากทำให้มันออกมาดีก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น motivation อย่างหนึ่งของหนูใช่แต่แปลว่าแรงซัพพอร์ตจากที่บ้านก็สำคัญมากเหมือนกันที่จะพุชเด็กคนหนึ่งว่า you go ไปเลยอย่างงี้ถูกไหมใช่ค่ะหนูรู้สึกขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะที่จะแบบคุณแม่ก็แอบกดดันหนูไปนิดนึงเหมือนกันเหมือนแบบพยายามแบบพุชหนูลองแบบไป environment ใหม่ๆลองไปทำอะไรใหม่ๆดูมันก็ช่วยหนูเหมือนเรียนรู้มากขึ้นค่ะใช่ learn from mistakes ความผิดพลาดด้วยค่ะเมื่อกี้บอกว่าพอมาเป็นศิลปินเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเจอกับ opinion หรือการถูกประเมินโดยคนนอกอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงวันนี้แล้วคิดว่าเราก็ยังต้องดีลกับตรงนั้นอยู่ไหมหนูว่าจะมีตลอดแหละค่ะหนูว่าการเป็นศิลปินเราอยู่ใน public eye นะคะเหมือนเป็นคนที่คนรู้จักแล้วเราต้องดีลกับ opinion ของคนอื่นเยอะมากๆ opinion จากพี่ทีมงานคนนอกคนที่ดูเรามองเราอยู่แล้วยิ่งความกดดันของตัวเองด้วยมันก็จะเยอะมากๆค่ะเราก็เหมือนมันเป็นอะไรที่มาคียังต้องเรียนรู้อยู่เหมือนกันเพราะว่าหนูยังไม่มีประสบการณ์ในฟิลนี้เยอะเท่าพี่ๆคนอื่นแล้วหนูต้องฝึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นค่ะคือแบบต้องเชื่อว่าแบบให้หนูทำได้เชื่อในอาร์ตของตัวเองแล้วก็เชื่อในผลงานของตัวเองว่าแบบเราทำมาดีที่สุดแหละแล้วก็มันก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างตอนอยู่ในรายการเรารับมือกับตรงนี้ยังไงอะคะเพราะเมื่อกี้บอกว่าเราเห็นหมดเราอ่านหมดด้วยซ้ำใช่ค่ะจริงๆหนูว่าตอนอยู่ในรายการหนูแอบให้เหมือนรู้สึกอารมณ์นี้มากกว่าค่ะคือแบบหนูยังไม่รู้ความจัดการอารมณ์นี้ค่ะด้วยความที่อายุน่าจะเด็กด้วยแหละค่ะที่แบบอาจจะยังไม่รู้ว่าหนูจะจัดการอารมณ์นี้ยังไงเพราะว่า
ตอนอยู่ในรายการมันมีโหวตติ้งด้วย คนดูเราเยอะมากๆ ก็คือมันเป็นตัดสินใจของผู้ดูเลยว่าใครจะอยู่ในวงนี้ ใครจะอยู่ในกลุ่มนี้ให้ได้แล้วคือหนูเครียดมากๆ เพราะว่า opinion เขาอะมันมีผลว่าหนูจะอยู่ในวงหรือไม่อยู่ในวงกลับไปคิดคือเครียดมากๆค่ะเครียดจริงๆเพราะว่ายิ่งแข่งขันกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ตัวเองด้วยแล้วก็คือมันเยอะจริงๆอะค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่ามัน I let it get the best of me อะค่ะคือแบบนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเจอร์นี่สำหรับหนูจริงๆค่ะมัน important มากๆที่มาคีได้อยู่ในจุดนั้นเพราะว่ามันทำให้หนูเรียนรู้เรื่องวงการเรื่องการเป็นศิลปินเยอะแล้วก็ตอนนี้มันก็ได้เข้าใจ ว่าเดี๋ยวมันจะต้อง มัน เป็น ต้อง อย่าง มี นี้หรืออะไรอย่าง ใช่ นี้ใช่ปะจริงๆหลายคนไม่รู้ว่าจริงๆเราเป็นหลานพี่เจเพนกวินวิลล่าด้วยเขาให้คำปรึกษาอะไรไหมคะกับการแบบมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วเนี่ย ก็มีบ้างค่ะก็หนูมีปรึกษาตลอดค่ะแล้วก็พี่ก็หนูเรียกว่าพี่เจเจ จะช่วยคุยกับหนูตลอดค่ะว่าแบบหนูมีคำถามอะไรแบบเนี้ยค่ะก็หนูเคยถ่ายรูปเสื้อเมอร์ชนไดส์ของ Penguin Villa ด้วยค่ะตอนนั้นอายุ4 ขวบค่ะหนูยังมีรูปอยู่เลยค่ะ คือเขาแนะนำเกี่ยวกับวงการไทยยังไงบ้างอะ เหมือนให้การปรึกษามากกว่าค่ะคือบางทีหนูก็จะมีอะไรที่กังวลหรืออยากรู้ความคิดเห็นของพี่อะค่ะก็จะไปถามตลอดว่าแบบคิดยังไงบ้างกับอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีประมาณนั้นมากกว่าค่ะพี่เขาก็หนูขอบคุณพี่มากๆเพราะว่าเขาคอยซัพพอร์ตหนูตลอดค่ะใช่ ก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านศิลปินเหมือนกันนะโอเคโอเค ถ้าสมมติว่ามีแบบน้องๆหรือแบบเพื่อนๆในวงการที่อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบผิดหวังจากการที่ไม่ถูกชูหรือว่าอย่างที่บอกว่าเราเอาตัวเองไปขึ้นอยู่กับโอปิเนียนคนอื่นในวงการมากๆอยากบอกอะไรกับเขาว่าแบบจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะอยากบอกอะไรกับเขาบ้าง It's not the end นะคะจริงๆคือมันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเราแต่ว่าในอนาคตมันจะมีเวลาให้คุณแน่นอนเราเวิร์คฮาร์ดไว้ก่อนแล้วก็มันจะมีโมเมนต์ให้เราแน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนเชื่อจริงๆนะคะเพราะว่าหนูก็เหมือน believe in destiny มาตลอดเลยสำหรับเจอร์นี่หนูก็อยากให้คนเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มันก็จะมีเวลาให้คุณแน่นอน เพราะว่าการไม่ถูกเลือกไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ถูกเลือกไปตลอด มันอยู่ที่ว่าแบบเราแบบ มันจะมี opportunity อีกมากมายค่ะ มันจะมีคนเห็น อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ค่ะโอเคค่ะฝากผลงานหน่อยค่ะสาวน้อย ค่ะก็ฝากเพลง Don't Need You Anymore ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากมาคีและฝากยับด้วยค่ะ ฝากรายการด้วยค่ะ เทปหน้าไฟมีนะคะ จะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ